รงกระดูกและซากโบราณวัตถุคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์ทั้งในแง่ของความผูกพันโศกนาฏกรรมและความเชื่อในคลิปนี้เราจะย้อนอดีตไปสำรวจหลักฐานเหล่านี้ตั้งแต่เหตุสังหารหมู่บนเกาะร้างของสวีเดนสุสานสุนัขในเปรูที่สะท้อนสายใยความผูกพันถ้ำในเคนยาที่บันทึกชีวิตมนุษย์ยาวนานถึง 78,000 ปีปรากฏการคลอดหลังความตายในอิตาลีไปจนถึงสวนสัตว์ยุคโบราณของอียิปต์ที่เผยให้เห็นความพยายามในการควบคุมธรรมชาติในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ 5 การค้นพบทางโบราณคดีสุดแปลกประหลาดที่เปิดเผยความจริงอันน่าตื่นตะลึงของชีวิตมนุษย์ในอดีตครับหลายคนอาจเข้าใจว่าอาหารเสริมควรจะเห็นผลเร็วเหมือนกาแฟที่เมื่อดื่มแล้วทำให้ตื่นตัวแต่ความจริงร่างกายต้องใช้เวลา 1-6 เดือนในการสะสมสาร DHA และ EPA เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนต่อสมองและอารมณ์การเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งผมจึงเลือก Quality Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin และนี่เป็นคำตอบสำหรับผู้ที่มองหาน้ำมันปลาเกรดพรีเมียมคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ1. การสังหารหมู่บนเกาะเออร์ลันประเทศสวีเดนบนเกาะเออร์ลันประเทศสวีเดนป้อมปราการโบราณนามว่าแซนดี้บอกได้กลายเป็นสถานที่แห่งโศกนาฏกรรมอันน่าสะเทือนใจที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์สแกนดิเนเวียหลักฐานที่ค้นพบณที่แห่งนี้ได้เปิดเผยเรื่องราวการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 5การค้นพบเริ่มต้นขึ้นในปี 2010 ผ่านการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ซึ่งนำไปสู่การพบขุมสมบัติอัญมณีถึง 5 แห่งประกอบด้วยเข็มกลัดเงินลงยาทองแหวนลูกปัดและของมีค่าอื่นๆที่ถูกซุกซ่อนไว้ในบ้านหลายหลังทว่าเบื้องหลังสมบัติล้ำค่าเหล่านี้คือร่องรอยของความตายเมื่อทีมขุดค้นเริ่มพบโครงกระดูกมนุษย์ซึ่งบางร่างมีบาดแผลที่บ่งชี้ถึงการสังหารอย่างโหดเหี้ยมปัจจุบันมีการขุดค้นบ้านไปเพียง3หลังจากทั้งหมด53หลังแต่กลับพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า15ร่างและยังมีชิ้นส่วนกระดูกกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเหยื่อมีตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือโครงกระดูกที่พบทั้งหมดเป็นเพศชายหลายศพถูกโจมตีที่ศีรษะจากด้านบนหรือด้านหลังด้วยอาวุธทั้งคมและทื่อโดยไม่พบร่องรอยการป้องกันตัวซึ่งชี้ชัดว่านี่คือการสังหารหมู่ไม่ใช่การต่อสู้ในจำนวนนี้บ้านหมายเลข40พบศพ6ร่างรวมถึงเด็กหลายคนและกระดูกลูกแกะอายุไม่กี่เดือนซึ่งบ่งชี้ว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงต้นฤดูใบไม้ร่วงขณะที่บ้านหมายเลข52พบศพชายชราคนหนึ่งล้มลงบนเตาไฟและถูกไฟเผาหลังจากเสียชีวิตหรือหมดสติไปแล้วนักวิจัยสันนิษฐานว่าชุมชนแห่งนี้ถูกกวาดล้างอย่างฉับพลันผู้คนถูกสังหารและทิ้งร่างไว้พร้อมกับทรัพย์สินโดยไม่มีผู้รอดชีวิตกลับมาเก็บข้าวของอีกเลยและสิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้มีความพิเศษยิ่งขึ้นคือการพบโครงกระดูกมนุษย์ในยุคที่พิธีศพหลักของสวีเดนคือการฌาปนกิจทำให้ซากศพที่ยังคงสภาพสมบูรณ์เหล่านี้กลายเป็นข้อมูลอันล้ำค่าที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงโศกนาฏกรรมสุขภาพและวิถีชีวิตของผู้คนบนเกาะเมื่อกว่า 1,500 ปีก่อน 2. สุสานสุนัขโบราณแห่งเปรูท่ามกลางทะเลทรายทางตอนใต้ของเปรูในภูมิภาคโมเกกัวแหล่งโบราณคดีชิริบายาได้เปิดเผยหลักฐานอันน่าทึ่งของสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสุนัขนั่นคือสุสานสุนัขโบราณจากวัฒนธรรมชิริบายาซึ่งรุ่งเรืองในช่วงปีค.ศ. 900 ถึง 1,350 ก่อนยุคจักรวรรดิอินคาณที่แห่งนี้ทีมของนักมนุษยวิทยาชาวเปรูโซเนียกินเลนได้ค้นพบการฝังสุนัขมากกว่า80ตัวโดยหลุมศพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเอาใจใส่เป็นพิเศษสุนัขหลายตัวถูกฝังเคียงข้างเจ้าของห่อหุ้มด้วยผ้าขนลามะอย่างดีพร้อมกับเสบียงสำหรับโลกหลังความตายเช่นโครงกระดูกปลาที่วางไว้ใกล้ปากสุนัขส่วนใหญ่เสียชีวิตจากสาเหตุตามธรรมชาติซึ่งบ่งชี้ว่าพวกมันไม่ใช่นักโทษสังเวยในพิธีกรรมนักวิจัยเชื่อว่าสุนัขเหล่านี้คือผู้ช่วยสำคัญในการต้อนฝูงลามะและอัลปาก้าซึ่งเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจของชาวชิริบายาด้วยเหตุนี้พวกมันจึงได้รับการดูแลอย่างดีแม้ในยามที่จากไปแล้วลักษณะทางกายภาพของพวกมันคล้ายกับสุนัขต้อนสายพันธุ์พื้นเมืองของเปรูในปัจจุบันทีมวิจัยจึงกำลังศึกษาพันธุกรรมเพื่อพิสูจน์ความเชื่อมโยงดังกล่าวเพื่อเป็นการรักษาเกียรติภูมิทางประวัติศาสตร์นี้ในวันที่19 สิงหาคม ค.ศ. 2025
รัฐสภาเปรูได้มีมติเป็นเอกฉันท์ประกาศให้สุนัขต้อนชิริบายาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติเพื่อส่งเสริมการศึกษาและคุ้มครองในฐานะสัญลักษณ์ของความผูกพันที่สืบทอดมานับพันปี 3. ถ้ำปังกายาไซดีบันทึก 78,000 ปีของมนุษย์ในเคนยาในเขตคิลิฟีทางชายฝั่งตะวันออกของเคนยาเป็นที่ตั้งของเครือข่ายถ้ำปังกายาไซดีซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่ให้หลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในแอฟริกาตะวันออกครอบคลุมระยะเวลากว่า 78,000 ปีตั้งแต่ยุคหินกลางจนถึงยุคเหล็กโดยโครงการขุดค้นนี้ดำเนินการโดยสถาบันมักซ์พลังก์เพื่อวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์มนุษย์ร่วมกับนักโบราณคดีจากทั่วโลกห้องโถงหลักของถ้ำมีพื้นที่ประมาณ93ตารางเมตรนักวิจัยเชื่อว่าที่ตั้งในป่าดิบชื้นซึ่งมีสภาพอากาศค่อนข้างคงที่ทำให้มนุษย์สามารถอาศัยและพัฒนาภูมิปัญญาได้อย่างต่อเนื่องแตกต่างจากพื้นที่อื่นของแอฟริกาที่เผชิญภัยแล้งรุนแรงหลักฐานที่พบแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไปเริ่มจากเครื่องมือหินขนาดใหญ่ในยุคหินกลางเมื่อ 78,000 ปีก่อนไปสู่หัวลูกศรและใบมีดที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นเมื่อราว 67,000 ปีก่อนซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคหินตอนปลายโดยไม่มีการขาดตอนทางวัฒนธรรมหนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดคือหลุมฝังศพเด็กอายุประมาณ3ขวบที่มีอายุถึง 78,000 ปีถือเป็นหลักฐานการฝังศพมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในแอฟริการ่างของเด็กถูกจัดวางอย่างระมัดระวังบ่งบอกถึงพฤติกรรมเชิงสัญลักษณ์และพิธีกรรมนอกจากนี้ยังพบลูกปัดที่ทำจากเปลือกไข่นกกระจอกเทศและหอยทะเลซึ่งชี้ให้เห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับทรัพยากรชายฝั่งและการแสดงออกทางศิลปะตั้งแต่ยุคแรกๆ 4. การคลอดหลังความตายในอิตาลียุคกลางในปี 2010 ณ เมืองอิโมลาทางตอนเหนือของอิตาลีนักโบราณคดีได้ค้นพบโครงกระดูกของหญิงวัยประมาณ 25-35 ปีในสุสานสมัยลอมบาร์ดช่วงศตวรรษที่ 7-8 สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้ไม่ธรรมดาคือการพบโครงกระดูกทารกในครรภ์วัย 38 สัปดาห์อยู่ในตำแหน่งระหว่างขาของมารดาปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Coffin Birth หรือการคลอดหลังความตายซึ่งเกิดขึ้นเมื่อก๊าซจากการเน่าเปื่อยภายในร่างกายของผู้เป็นแม่สร้างแรงดันมากพอที่จะผลักทารกออกมาทางช่องคลอดซึ่งโดยปกติจะเกิดขึ้นภายใน 48-72 ชั่วโมงหลังจากการเสียชีวิตสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือร่องรอยบนกะโหลกศีรษะของมารดาซึ่งมีรูกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 4.6 มิลลิเมตรเป็นหลักฐานของการผ่าตัดเจาะกะโหลกศีรษะการวิเคราะห์พบว่ามีร่องรอยการสมานแผลซึ่งหมายความว่าเธอรอดชีวิตจากการผ่าตัดได้ประมาณ1สัปดาห์ก่อนจะเสียชีวิตนักวิจัยสันนิษฐานว่าการผ่าตัดนี้อาจเป็นความพยายามที่จะรักษาภาวะคันเป็นพิษซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ความดันโลหิตสูงและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตการเจาะกะโหลกอาจมีจุดประสงค์เพื่อลดแรงดันในสมองแม้จะไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าการผ่าตัดเป็นสาเหตุโดยตรงของการเสียชีวิตหรือไม่ก็ตาม 5. สวนสัตว์โบราณแห่งเฮราคอนโปลิสเฮราคอนโปลิสหรือที่รู้จักกันในชื่อเนเคนเป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญที่สุดของอียิปต์โบราณในช่วงก่อนราชวงศ์ราว 3,500 ปีก่อนคริสตกาลชนชั้นสูงในยุคนั้นมักแสดงสถานะทางสังคมด้วยการเลี้ยงสัตว์แปลกหายากซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของโลกจากการขุดค้นสุสาน HK6 นักโบราณคดีได้พบซากสัตว์มากกว่า112ตัวประกอบด้วยช้าง2เชือกลิงบาบูน11ตัวฮิปโปโปเตมัส3ตัวแมวป่าจระเข้เสือดาวและกระทิงป่าสัตว์เหล่านี้ถูกฝังอยู่ใกล้กับสุสานของเจ้าของซึ่งเชื่อว่าเป็นการสังเวยเพื่อให้พวกมันติดตามรับใช้ในโลกหลังความตายทว่าชีวิตในกรงขังของสัตว์เหล่านี้ไม่ได้สุขสบายหลักฐานจากโครงกระดูกของลิงบาบูนหลายตัวเผยให้เห็นร่องรอยกระดูกหักหลาย10แห่งซึ่งสมานตัวแล้วบ่งชี้ถึงการถูกทุบตีอย่างรุนแรงเพื่อควบคุมพฤติกรรมโดยบางตัวมีร่องรอยการบาดเจ็บที่แขนซึ่งเป็นลักษณะของบาดแผลจากการป้องกันตัวขณะเดียวกันลูกฮิปโปตัวหนึ่งมีร่องรอยขาหักจากการพยายามดิ้นให้หลุดจากพันธนาการวิมแวนเนียนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมชี้ว่าบาดแผลเหล่านี้เป็นผลมาจากการควบคุมสัตว์ป่าที่ดุร้ายการค้นพบนี้ไม่เพียงเผยให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์โบราณในการควบคุมธรรมชาติแต่ยังสะท้อนถึงความท้าทาย
และความโหดร้ายที่เกิดขึ้นเบื้องหลังการเลี้ยงสัตว์ป่าในยุคแรกเริ่ม